สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาเที่ยวทะเลกันนะครับทะเลซิลเวอร์เนิลนะครับของอิดินบะระสกอตแลนด์นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับวันนี้อากาศดีมากนะครับคนออกกันมาเยอะมากครับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับมาเที่ยวทะเลเสร็จแล้วเขาก็จะดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับ